ตีโซฟาเลยนี่นะนี่ไงบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เปิดเผย เขาเป็นพิธีกรเธอแบบคอเคลียร์แขกรับเชิญของฉัน เนี่ยปกติอะคือให้พี่แมทเอาลูกไปด้วย3 คนได้เลยแบบ คือเอาจริงๆอ่ะง่ายกว่าไปกับเดียอีก ง่ายกว่าไปกับเดียอีก เพราะว่า อะไรสำคัญสำหรับพี่แมท ในเลิฟแลนด์เนี่ย แสก ไม่ได้ ไม่ เราอยู่เอาชนะมาเฟียมามได้ไงเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่ได้ชนะเขาเลยก็ยังต่อสู้อยู่คุณต้องโชคดีมากที่เจอคนที่เรียกว่าเนื้อคู่ โซเมต โอ้โห Mothership วันนี้ฟังแม่เมาส์กันมาเยอะแล้วเราก็มีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์นะคะ ตัวพ่อเนี่ย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแม่ยานครับ เนี่ยนะ ยานแม่หรือว่ายานแน่ ยานแน่ แต่งหน้าเองนะคะวันนี้ แต่เราเอง เดี๋ยวนี้มีกระเป๋าเครื่องสำอางด้วยเหรอ มีอยู่แล้วชายแท้ต้องมีทุกคน เขานะมีเหมือนของช่างเลยนะเป็นกระเป๋าสีดำใช่ป่ะแล้วเป็นช่องเขาก็จะแบ่งนะอันนี้ไว้เสียบแปรงอันนี้ไว้เสียบ น่ารัก ตัว อ่ะ อันนี้ เอา แล้วทีก็เป็นคนรีวิวมาให้ DIY ลองคุชชั่นนี้มาแล้วนะ เออ ปกปิดดีมากนะ แล้วก็หน้าดูแมตต์นู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าไอใช้ มันแปลกตรงไหนสมัยนี้ ทุกคนเท่าเทียมกัน ดูแลตัวเอง My body my choice นี่เนี่ย ๆเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ยทุกวันถ้าโทรหาเดียนะบนในโทรศัพท์ก็จะแบบ let's go ready dear let's go late เลททุกวัน สองคนเนี้ยถ้าเลทอย่าไปขึ้นรถเขานะ โอ้โห ไม่ขับเร็วมากช็อกมากนึกว่าแบบ Fast and Furious อ่ะแล้วแบบว่า แล้วก็มาได้ทำไมต้องขับรถเร็วอ้าวก็มึงทำให้สายขนาดนี้มันไม่เหยียบได้ยังไง เราจะเข้าเลย ได้ยังไง อาจจะเห็นแบบพี่แมทดูเป็นคนแบบตลกโปกฮาปล่อยมุกทุก2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนั่นเป็นคนดุมากเธอฉันเห็นโหมดดุเขามาแล้วคือเขาน่ากลัวมากเลย โหมด เธอไม่ได้ดุแล้วแบบซีเรียสอ่ะเธอจริงจังอ่ะทำคนจริง ที่ จัง จะจริงจังก็เรื่องลูก คือเราก็บ้าบอไปเรื่อยแหละ แต่ละวัน เราก็ทำอะไรแบบว่านู่นนี่ตามสไตล์ แต่ว่าต่อหน้าลูกจะพยายามทำให้น้อยที่สุด เพราะว่าก็กลัว พยา เขา บ้าน้อยที่สุดเงี้ยหรอ นี่น้อยแล้วนะน้อยแล้ว เฮ้ยโย อันนั้นงาน เธอทำฉันร้อนดูขึ้นในหัวใจเราไม่เคยจะละลาย ไม่เราก็รู้ว่าลูกอยู่ในวัยที่แบบว่าเห็นอะไรก็ทำตามเลยก็จะไปเอาไปจำอะไรที่มันหยาบคายหรือว่าไม่เหมาะสมทิ้งขยะนู่นนี่อะไรไปแล้วแต่แม้กระทั่งขับรถเร็วก็พยายามให้เขาเห็นแบบน้อยที่สุดอะไรอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องซีเรียส อยู่ในโหมดพิธีกรอยู่อย่ามาขำอยู่ไม่ใช่เมียตอนนี้ ไม่ก็เลยจะบอกว่า คือเดี๋ยวนี้คืออาจจะดูแล้วไม่ใช่แนวนะ แต่ว่าเขาอะชอบส่งแบบใน IG อย่างเงี้ยมันจะมีคำสอนแบบวิธีการเลี้ยงลูกแบบสำหรับคุณพ่อ นึกว่าสวัสดีวันจันทร์ตกใจ ไม่ใช่ถึงสวัสดีวันจันทร์แต่นั่นแหละเขาก็จะส่งมาว่าวิธีการเลี้ยงลูกนะแบบ1 2 3ทำไงถึงจะเลี้ยงลูกไปออกไปแล้วแบบโตขึ้นเป็นคนดีอะไรเงี้ยซึ่งดูเหมือนเขาจะไม่สนใจแต่เขาก็ตั้งใจแล้วก็ซีเรียสดูในเรื่องของการเติบโตของลูกว่าแบบทำกิจกรรมยังไงสอนลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ย ส่งให้เบนบ้างดิเอาแชร์อีก มันมีเยอะ ไม่จริงอ่ะเขาเป็นคนที่พยายามจะ มันจะเด้ หาง ขึ้ กิ น จ มา กรรมให้ลูกไม่อยากให้ลูกว่างหรืออะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่มี3เนี่ยมันก็ต้องแบบวนอ่ะเพราะว่าแต่ละคนคนละวัย คนละวัย กิจกรรมก็จะไม่เหมือนกันด้วย คนโตก็ไปไกลแล้วทำอะไรแอคทีฟ อยู่ เย เป็ อะ น แล้ว อยู่ทำอันนี้ป่ะเดี๋ยวนี้เขามีฮิตเรื่องเขาเรียกว่า gentle parenting เคยดูป่ะ คืออะไรอะ ที่แบบอย่าง ไม่ดุ เช่น ลูก ไม่ดุเลย ใช้ เข้าใจปะใช้แบบจิตวิทยา ใช้จิตวิทยา คืออยู่ มันไม่ได้หรอก มันไม่ได้ใช่ไหม หรอก อยู่ไม่ได้เห็นด้วยกับ gentle parenting ใช่ปะ คือ gentle ในระดับที่ไม่อาละวาดลูกไม่ด่าไม่ตีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะพยายามพูดให้มันซอฟในระดับหนึ่งแต่บางจังหวะก็รู้อยู่มันก็ต้องมีความแข็งอยู่แล้วแหละ แล้วยูมีให้เขารู้ว่า แล้วยู อ่า มี มันอะไรอย่างนี้ ยูมี มันก็ต้องมี theory ยังไงเวลาแบบยูจะสอนลูกยูใช้แบบ reasoning หรือยูแบบนึกออกปะคือบางคนเขาแบบอุ้ยเดินชนโซฟานี่แหละตีโซฟาเลยนี่นะ นี่ไงบ้านนี้บ้านนี้ก็มีแบบตีเคย เลยนะ นี่อย่าใส่ร้ายฉันนะ ไม่อันนั้น ไม่ได้ทำ ไม่มันมีคนที่ทำอย่างนั้น นี่ ยายฉันไม่ได้ คน ทำ โบราณสมัย เคลี ก่ ย อน ร์ให้ด้วยว่าฉันไม่ได้ทำมันคือคุณยาย อะไร แล้วคือ เฮ้ยเขาเป็นพิธีกรเธอแบบคอเคลียร์แขกรับเชิญของฉัน เดี๋ยวคืนนี้เข้าบ้านไม่ได้เลย
เดี๋ยวยายไหม สมัยก่อนอาจจะมีอย่างนั้นเข้าใจซึ่งก็เข้าใจมันก็เป็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าสมัยใหม่มันก็จะมีความคิดใหม่ๆ จะมีเรื่องของรีเสิร์ชอะไรเข้ามาที่มันจะมีวิธีอื่นๆ ที่เราสามารถสอนได้ใช่อย่างที่ชี้ให้เดียเมื่อกี้คือเขาจะเป็นคนที่เป็นแม่มากเป็นผู้หญิงมากๆคือเวลาลูกล้มเลยเอ้ยเป็นไรไหมลูกเอ้ยเราก็ เราเป็นห่วง reaction เป็นห่วง อยู่แล้วเป็นห่วงเข้าใจ แต่ส่วนในส่วนของเราก็จะเป็นผู้ชายแบบปล่อยเขาไว้แหละ ใช่ คือ Get up โอเคก็ได้เดี๋ยว มาก มันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวก็ บอกโอ๊ยเด็กผู้ชายจะไม่ให้มีรอยแผลเลย โอ้โหดูเต็มตัวเลยดู อะไร ดิ อย่างเงี้ยแต่เราเวลาเหมือนแบบล่าสุดไปออสเตรเลียดิออนมันจะมีไปสวนสัตว์ใช่ป่ะแล้วมันจะมีแบบห้องที่เป็นมืดๆสำหรับสัตว์ที่ออกมากลางคืนใช่ป่ะ อันนี้ก็คือเอาลูกอ่ะ2 คนเข้าไปละคนโตแล้วเสร็จพี่แม่ดิออนกำลังจะวิ่งตามไปนะสักพักปัง ชนกระจกมันมืด วิ่งชนกระจกแล้วคือปากเละแล้วเลือดไหลแบบว่าบางทีก็ตกใจลูกก็ร้องจ้าดังนี่ก็วิ่งเข้าไปหาลูกแล้วก็ทำยังไงเราก็แพนิคให้ว่าโอ้ยไม่ต้องไปโอ้ยแม่เลือดปกติไหมของการเติบโต นี่เอาเลือดไหลอย่างเงี้ย เลือดไหล ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น แต่แค่บอกว่าก็อยู่เฉย ปากเขาเละไป2 วัน 3 วันเลยนะพอแต่คือเขาก็จะแบบว่า ๆแต่วิธีเราก็คือว่าเฮ้ย ด็กผู้ชะไร ก็ถ้าเกิดเราใช้วิธีสอนมากกว่าเฮ้ยเจ็บใช่ไหมไม่เป็นไรก็เราก็ดูแลเขาแหละน้ำแข็ง แต่ อะไร นี่ ก็แล้วแต่ เขาก็จะรู้ แต่เราก็จะบอก ว่า เราก็จะบอกเขา จะวิ่งระวัง ใช่บอกแต่เขาวหน้าอยู่ระวังนะ เพราะมันจะได้ไม่เกิดขึ้นแบบนี้ แต่ใจแม่ เราจะใช้ ก็ เป็น จะ บท แบบ เรียน นี่ไปก่อนเลยไงคือเห็นลูกเลือดออกเลือดลูกออกลูกร้องไห้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเป็น reaction ของ แอ แม่ ร์เป็นแม่มือใหม่ใช่ปะแอร์ก็จะคิดมาตลอดว่าฉันจะทำแบบนี้ อืม แบบให้มันหกล้มไป มันวิ่งชนไป แต่เนี้ยแค่คิดออกมาแบบ small the slightest inconvenience แบบนิดเดียว ลูก ใช่ เลยก็ปกติก็เป็นสัญชาตญาณแม่อยู่แล้ว ใช่ป่ะมันเปรียบเทียบกันไปได้เนอะ มันไม่แปลก ซึ่งตอนนี้ก็ลูก3แล้วเนาะ มีทั้งชายทั้งหญิง ทีนี้เวลาพี่แมทแบบคุยกับลูกอะ อืม วิธีการที่เราจะต่อรองกับลูกอะไรแบบเนี้ยผู้หญิงผู้ชายต่างกันไหมในมุมพี่แมทอะ เดมี่จ๋า มันก็จะน่ารักหน่อย จะหวานหน่อย จะน่ารักหน่อยจะหวานหน่อย เขาจะ จะหวานหน่อย ซอฟต์กว่าเดมี่ ผู้ชายคือเป็นเพื่อนเราโย่ what's up man ตบมือไฮไฟว์อะไรตามภาษาเนี่ยเดี๋ยวเราก็รู้เดี๋ยวก็เห็นเบนผู้หญิงก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเราจริงๆตั้งแต่เด็กก็ยังไม่ค่อยสนิทกับเดมี่นะตอนเด็กๆอ่ะตอนสัก 2-3 ขวบอ่ะเหมือนเราเหมือนเข้าถึงไม่ค่อยได้อ่ะแต่ว่าตอนห สุด ลัง ท้ายก็เลยพาไปลุยด้วยกันมด ตอนหลัง เลย ก็พาไปลุยเหมือนกัน พาเดมี่ไปสปาร์ตันกลับมาโอ้โหผิวไหม้แบบแพททาครีมกันแดดให้ลูกไหมไม่มันเฮลตี้มันวิตามิน เอางี้ก็คือคุยกับผู้หญิงก็สวมบทเป็นแบบว่าซอฟต์ลง หวาน แล้วก็คือเขาเป็น princess ของเราเขาจะเป็น ที่ เรา เขา ต้อง พูดกันว่าแบบผู้ชายอย่างเราเนี่ยนะพอมีลูกสาวแล้วมันเป็นอย่างนั้น ต้อง จริง เจอ ไหม เออ ต้องเจออะไรแบบ ไปหนวดรอแล้ว ยิ่งในวัยนี้ที่เขาพูดเก่งพูดแบบ ค่ะ พูดรู้เรื่องพูดมีเหตุผลนะเราแบบว่าละลายเลยแหละเอาง่ายๆ คือ ใช่ไหม ขออะไรมันก็ต้องแบบ ดาว มันต้องได้อะมันต้องได้ถ้ามันไม่เกินไปนะ ไปที่ห้างแล้วไม่รู้มีร้านของเล่นเดมี่มันมีอยากได้รถที่มันเป็นคัมกินของซินเดอเรลล่ากล่องหนึ่ง5-6 พันอ๋อไม่ได้ลูกเหมือนมีไม่มีตังค์ก็คือแบบปัดยังมีต้องไปทำงานก่อนเดี๋ยวเก็บตังค์แล้วเดี๋ยวมาซื้อให้นะ เสร็จกลับมาถึงบ้านรถที่มีอยู่ที่บ้านเลยเดมี่ไปขอพ่อนี่ก็แบบพี่แมทนี่บอกลูกไม่ให้บอกให้ลูกเถอะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวนี้นะต้องไปขอพ่อให้ เฮ้ยไม่แต่อันเนี้ยเป็นปัญหาทุกบ้านเลยนะ คือหมายความว่าพอพ่อแม่ไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อนอะ เออ แล้วกลายเป็นว่า เออ ไอ้นี่กลายเป็นคนใจร้ายไม่ให้ลูก ใช่ ไอ้นี่กลายเป็นแบบว่าอ๋อ ใช่คนนี้ต้องคุยกับเบนก่อนว่าต้องเป็นเราต้องพ่อแม่ต้องเป็นทีมเดียว ต้องเป็นทีมต้องเป็นทีม แต่พี่แมทเนี่ยก็เห็นความพยายามนะคือถ้าไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยฮีก็จะพยายามเล่นกับเดมี่แล้วก็กลายเป็นว่าเขาต้องนั่งเป็นแบบให้เดมี่นั่งแต่งหน้า อ่า พี่แมทไปงานไม่ใช่ไปงานพาลูกไปแฮงเอาท์1 วัน ก็เลยเหมือนเอาใจเดมี่พาเข้าร้านเล็บเลย ถามเขาอยากทำอะไรเขาบอกเขาอยากทำเล็บก็เลยพาไปด้ พ่ ว อย ก็เข้าไปแล้วก็ไปนั่ง ทำด้วย ทาเล็บทำเล็บแบบเจลอะ เจล เล็บจริงๆอะเล็บเจลแล้วเสร็จเดมี่ก็เลือกสีให้พ่อเรียบร้อยเลยว่า ฟ้าชมพูนางก็เป็นอย่างนั้น ส ใช่ ลับ ปะ ไป ฟ้าชมพู สวย แล้วเสร็จพี่แมทก็ไม่เข้าใจเจลคืออะไรก็คิดว่า อ๋อ น้ำยาล้างเล็บล้างออก ไม่ออก แต่ร้านก็ปล่อยเล็บไว้อย่างนั้นใช่ป่ะ แล้วเสร็จมีงานบูการีจ้ะ ผู้บริหารบินจากอิตาลีลิซ่ามานั่งด้วยแล้ว อ๋ ก็ อไอ้งานที่ร้องเพลงอะเหรอ ที่ฉันร้องเพลงแล้วที่เป็น ไอ้นี่เป็นพิธีกร โอ้ my god ยูแล้วเล็บสีชมพูฟ้าพาสเทล เพราะมันล้างไม่ได้ ก็กะจะไปล้างที่งานไงใครมีน้ำยาล้างเล็บแล้วเดี๋ยวไว้ขัดออกที่หน้างาน ที่บอกพี่แมทมันล้าง ไป ไม่ ซื้ อ อ อก หน่อย นะ บอกพูดเล่นน่ะ คือเช็ดไม่ออกหรอ
มันต้องห่อ ไม่ออกมันไม่ออกมันคือต้องไปถอด ไปออก ที่ก็เลยแบบในนาทีสุดท้าย ก็ไปกับทีมงานก็วิ่งลงไปหาร้านข้าง ใช่ ล่าง หาร้านเพื่อถอดเล็บ ไป เจ ร้าน ล ทำเล็บ ก็ทันพอดี โอ้ my แล้ว god แม่ต้องรู้ทันท้ายเดียมันแย่มากไหมถ้าขึ้นไปเล็บฟ้าชมพูฟ้าชมพู แย่ แม่ได้บอกแย่พี่แม่ อ้าว ลิซ่าจะชอบนะซีสจะบอกว่า เฮ้ย nice nails bro สรุปว่าผู้ชายก็จะเป็นฟิลธรรมชาติ โหดๆ มันๆ เป็นบัดดี้กัน ผู้หญิงก็หวานแหวว เป็น princess ของเรา แล้วก็ต้องมีการศึกษาแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนฟิล เดียปกติอะคือให้พี่แมทเอาลูกไปด้วย3คนได้เลยแบบพี่ ไม่ แมท ห่วง อา เลยฮะ ไม่ห่วงพี่แมทสามารถแบบหากิจกรรม No nanny ถ้ามีดีออนต้องมีแดนนี่หนึ่ง อ่า แต่ว่า โอเค ถ้าเป็น โอเค ดีแลนกับเดมี่เนี่ยสามารถไปได้เลยแล้วแบบ ไม่แต่จริงๆ กับดีออนก็ไปได้นะ ถ้าไม่มีนันนี่ไม่มีปัญหา ได้แล้วเหรอ3 คนพร้อม ก็ กัน 2 คนเขาก็โตแล้วเขาก็ดู เขาช่วยดูแลกัน เขาช่วยดูเขาชอบด้วยซ้ำเวลาเดินก็เดินจูงมือไปอะไรประมาณนี้ คือเอาจริงๆอะง่ายกว่าไปกับเดียอีก ง่ายกว่าไปกับเบียร์อีก เพราะว่ามันลดความวุ่นวายลงอ่ะ มันจะ เอางี้คือไปกับลูกแล้วไม่มีเดียสบายกว่า ไม่แรงไม่เอา คืนนี้นอนโซฟา พูดผิด คืนนี้นอนโซฟา มันดีคนละแบบมันดีคนละอย่างกัน เพราะว่าเขาจะกินอะไรก็ได้ เด็กจะกินอะไรก็ได้ ใช่ ชิว เพราะว่าถ้าเป็นเดียไปปุ๊บเด็กก็จะแบบ ก็จะต้อง นึ่คื หา พ่อเขาจะง่ายไง คือแม่อยากกิน เบอร์เกอร์กินเฟรนช์ฟรายได้แต่แม่ก็จะแบบอยากให้ลูกกินแบบเป็นปลาย่าง ซูชิ หรือว่าเป็น ซูชิ อไ ระดับท็อปของประเทศไทยอะไรประมาณนี้ แม่ ซึ่งหายาก นั่นคือแม่คือเหมือนเวลาไปเข้าห้องน้ำอย่างที่บอกอะถ้าไปเข้าห้องน้ำปุ๊บเนี่ยเด็กผู้หญิงคือมันไม่เหมือนผู้ชายที่แบบไปยืนฉี่ได้ไม่สกปรกเวลาจะนั่งก็ต้องแบบเดียเวลาเข้าเด็กก็จะแบบเอาเช็ดที่นั่งเอากระดาษรองก็ อันนี้คุณให้เด็กนั่งเหรอ คุณให้นั่งเหรอ ฉันให้นั่ง ห้องน้ำสาธารณะคุณให้ลูกสาวนั่งเหรอ พี่แม่ นี่ ทำไม ยกเขาไม่เคยได้นั่งนะ เขาอุ้ม จริ ลู งเหรอ ก เขาไม่เคยได้นั่งนะ อุ้ม ผมอุ้มให้นั่งยองขาอย่างนี้ เวลาเออ แล้วก็ยกไว้ ก็เหมือนกัน แต่นี่เขาอุ้มไม่ไหวแล้วไง ทุกที่ไม่เคยนั่งอยู่แล้ว Oh my god จริงเหรอเอาแต่เพิ่งรู้สรุปว่าเขาไม่ได้ให้นั่งเขายก อ้าว เลย ก็คนเช็ดก้น แข อ่ะ นมาจากเดือนนี้ใช่ไหม ก็เช็ดไง ก็ยกไว้แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยเช็ดก้น ใช่เสร็จแล้วเช็ด แล้ว ได้ แล้วพ่อพาลูกสาว เก่งมาก ไปได้ด้วยไงประเด็นคือแบบเรา เช็ดหน้าไปหลังนะจ๊ะ front to back เอาเลยทีเอาเลยที ก็คือฝากลูกไว้กับพ่อได้เลยได้เลย พอได้ เลยอ่ะ ชอบจริงๆชอบ ชอบเขาชอบ มันถือว่าเป็นชาเลนจ์ของเราด้วย เวลาเราอยู่กับลูก 2 คน Hands on มันเป็นไฟต์บังคับว่ามึงต้อง ดู โฟ ลูก กัส อย่า กับ งเดียว เขาตลอดเวลา มันรู้สึกว่ามันได้บอนนี่กับเขาจ bonding ริง กับลูก ๆ แต่กลับมาก็เหนื่อยชิบหายนะ มันก็ กลับมาก็น็อก ก็น็อกแต่ก็ดี มันก็เป็น new adventure สำหรับเราเหมือนกัน มันก็เป็น new territory สิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน มันเวลาเด็กเจอแบบนี้จะ react ยังไง หรือเวลาเจอเด็กบูลลี่ในสนามเด็กเล่น เขาจะ react ยังไง แล้วอยู่ทำไง เขาก็เจอไม่บ่อยแหละคืออาจจะเจอแบบเด็กแซงคิวอะไรอย่างเงี้ย เขาทำไงอะ ก็ดูเขาก่อน ดูว่าเขาจะ react ยังไง พี่แบททำอย่างนี้ ดีแลนด์เนี่ยด้วยการที่เขาเป็นเด็กใจดีเขาค่อนข้างจะปล่อยคนอื่นอย่างนี้แต่ถ้ามันเยอะๆแล้วเราก็จะค่อยบอกดีแลนด์ เขายอม อย่าไปปล่อยเขานะ it's your turn now don't let them cut in front of you อะไรประมาณนี้ ก็เดิน ก็ ทำ ช่ ไม วยบอก เขาก็จะมีสู้นิดสู้ เขาจะ นิดนึง เขาจะขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอีกเราก็จะเข้าไปเตือนเด็กเราก็จะบอก hey guys there's a line here อะไรนิดนึงก็พูดดีไม่ได้ อย่างไลฟ์เนี่ยโดนแกล้งนะที่โรงเรียน ไลฟ์เขาจะเป็นเด็กแบบ แบบเหมือน ใจดีง่าย ใช่ ๆก็ได้เราก็สอนลูกว่าให้บอกครู อ่า อืม แต่ลูกก็บอกว่าบอกครูแล้วยังโดนอยู่ สิ่งที่แอมทำก็เลยใช้วิธีการก็คือสอนมวย สอนด้วยนะจ้า ไม่แต่ว่า นะคะของ เห็นไหม แต่เราสอนเน้นย้ำว่าเราไม่ทำคนอื่นก่อน แล้วก็ถ้าเขามาทำน่ะไม่ใช่ไปทำเขากลับเลย ให้ 1 2 3 ก่อน บอกครูบอกเพื่อนรอบนึงยังไม่ได้ บอกครูรอบนึงยังไม่ได้ ทีเนี้ยก็คือเราจะไปคุยกับเขาเอง ให้ลูก ที่สุดแล้ว ให้ลูกไปคุยเอง ใช่ อันเนี้ยก็เป็นวิธีที่พยายามหาทางเลี่ยง เราไม่ควร step in หรอ พ่อแม่ผู้ใหญ่ไม่ควรหรอ ถ้ามันไม่ได้หนักมากให้เขาเคลียร์กันเองน่าจะดีที่สุดนะ คือถ้าเด็กเล่นนิด ใช่ ๆหน่อยๆเนาะต้องให้เคลียร์กันเอง เพราะว่ามันจะเป็นการสอนว่าเอ้ยเราสเต็ปอินตลอดถือว่ามีอะไรเดี๋ยวพ่อแม่ก็มาแล้วเดี๋ยวก็วิ่งมาแล้ว ใช่ อะไรประมาณ ใช่ นี้มันจะชินไง แต่ถ้าค้างคาจนแบบแกล้งจนไม่จบ แล้วรู้ว่าแกล้งคนนี้ได้ก็จะมาแกล้งคนนี้ซ้ำๆอันนี้ไม่ได้ ใช่ อันนี้ต้อง เรา แก้ ไป ไข สอนวิธีแก้ไขหลังบ้านก่อน สอน ต้องสอนแทนนะ ต้องห้ามอันนิดนึงนะ แม่ยังไงก็ตามอ่ะเราว่าเราบอนดิ้งกับลูกง่ายกว่า เพราะเราอุ้มท้อ ใช่ งมาเรา อยู่ มี ด้วย ค กั อน น ต เน ลอด คชั่นมันมีเลือดมันมี blood แบบ for real you know อะไรออกมาแต่พ่อเนี่ยมันบอนดิ้งกันตอนไหนแบบกี่โมง กี่โมง ก็ 9:30 ประมาณบ่าย3:29 วันที่
ซึ่งอันนี้ก็แปลก อันนี้ของเดียก็แปลกเพราะเข้าใจว่าส่วนมากแม่ก็จะแบบว่าอยู่กับลูกตลอดอยู่แล้ว มันก็จะ แล้วได้ ก็จะบอลจะรักเลย เดี๋ยวเล่าให้แฟนฟังด้วย ไล่าให้ฟัง ดี๋ยว ไล่า รู้ ให้ฟัง สึกไม่ แต่เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความ distance เล็กน้อย แปลก อันนี้ไม่ได้ว่าอันนี้ไม่ได้ว่าอันนี้ผมเองก็ไม่ได้รักลูกเลย ไม่ได้รักลูกแต่แรก แต่แรก ใช่ใช่ ไหม คือไม่ ก็รู้สึกเหมือนกัน บอกตรงใช่เหมือนกัน เหมือนกัน เรากว่าจะ connect กับลูกอ่ะเราก็รู้อยู่ Yeah 6 เดือนแรกอยู่กับแม่ตลอดอยู่แล้ว พ่อนี่ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ไปตีกอล์ฟแล้วก็ไปชิว นี่ไง ๆแล้วก็ลูกคนเดียวแล้วก็ นี่ไงเหตุผลที่ทะเลาะกับพี่แมทลูกคนแรกนี่คือ สบายสบาย พี่แมทนี่แบบ ไม่ก็เราทำอะไรไม่ได้ ไม่เราก็เรียนอยู่ด้วยตอน เธ นั้น ออยู่เป็น เรียนด้วย emotional support ก็ได้ อายุก็ให้ไง เหมือนมันไม่รู้ว่าเฮ้ยชีวิตมันได้เปลี่ยน เราทำอะไรไม่เป็นเขาก็ทำอะไรไม่เป็น อืม ซึ่งก็มีแม่ด้วยแล้วก็มีแน่นี่มีคนมาช่วยเยอะแยะไปหมดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยว่าเราเก่งกะก็เลยแบบเรา สรุปนี่ก็ซึมนี่ก็ซึม ไม่ได้ตี นี่ก็ กอล์ ไม่ ฟ เข้าใจนี่ก็ไม่เข้าใจนี่ ก็ชิลแล้วก็เราก็เลยบอกไว้ว่าเฮ้ย2 ปีแรกนะอยู่ เอาไปเลย จัดการไปเลยและหลังจากนั้นอ่ะ ก็ส่งมา พอ ที่ ก็ นี่ เดิน ได้ ได้วิ่งได้พูดได้กิจกรรมได้ เอามาดิ เอามาเดี๋ยวดูแลเอง ซึ่งก็ทำอยู่ตอนนี้ ก็จริงก็จริง เบนอะ I feel like เบนอะบอนนี่กับลูกก่อนไออีกเลย เหรอ ใช่ เพราะจำได้ว่าตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลคือเบนแบบมาเจอก็แบบ เออมันก็ต้องมีแหละคนที่แบบว่า อยู่อย่างเงี้ย ผู้ชายที่บอลเร็ว แล้วแต่ ว่ามันแล้วแต่ละบ้าน แล้ว คน แต่คน แบบบ้านคือทุกวันนี้เบนยัง4 เดือนกว่าแล้วเบนก็ยังเป็นคนให้นมลูกกลางคืนอยู่ เหรอ ทุกวันก็เลยคือเราก็เลยคิดว่าเหมือนของพี่มันคือตอนไหน มันทำด้วยอะไร โดยที่เราไม่ได้คลอดเขาออกมา เริ่ม เรา เริ่มจริงๆ ก็คือตอนที่น่าจะหลัง 6 เดือนหรือว่า 1 ปีที่เดียก็ปั๊มนมมาเยอะแล้ว ก็เริ่มไปทำงานอยู่ในรายการ Mask Singer ตอนนั้นซูโม่ Mask Singer ตอนนั้นเป็นนัก Mask ขับ Singer ซูโม่ คือเขาก็ อ๋อพี่แม ไป ทก็ ทั้งวัน ได้ ทั้ง โอ คื กาส น แบบป้อน ใช่ นมดูลูก คือจำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวนี่ไปอยู่บ้าน อืม คือพอเขาทำมันต้องซ้อมเยอะต้องอัดเพลงต้องไปไลฟ์สด แล้วก็ต้องไปพอได้แชมป์แล้วก็ไปออกคอนเสิร์ตเยอะแยะไปหมด กลัวจ้ะ ไม่อยู่บ้านอ่ะก็เลยเป็นคนให้นมกลางคืน แล้วมันก็ ตอด เล วย รู้สึกได้บอลปะ ใช่ใช่ ใช่ไหม คือเป็นคนเอาดิแลนนอนทุกคืน เป็นคน การเอา ตื่น นอน ขึ้นมาอุ่นนม รู้สึกช่วงนั้นคือเริ่มที่จะบอลกับ แต่ เขา จริงๆ แล้ว เอาว่าไอ้เรื่องเนี้ยมีปัญหาหลายบ้านเหมือนกันนะ คือบางบ้านที่ยายหรืออากงมาช่วยดูอะไรแบบเนี้ยคือคนเป็นพ่อมันจะเข้าไม่ถึงอ่ะ ด้วยความที่ยายก็จะมีความรู้สึกว่าฉันก็ ฉันเลี้ยง จะ ลูก ทำแบบนี้ ประสบการณ์ พี่หน้องก็เป็นเหมือนกันช่วงแรกๆ ก็จะ เข้า แบบ ใจ นี้ เข้าใจ เนี่ยเหมือนพอเขาคุยกันเขาก็จะแบบเหมือนมีความกัดกันไปกัดกันมาใช่ไหมแล้วอย่างที่เดียบอกเขาจะทะเลาะกันบ่อยๆ แต่ว่ามันก็เป็นการทะเลาะที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะทีนี้เวลาเดียงอนพี่แมทรู้ได้ไงว่าเขางอนหรือว่าเขามีวิธีการบอกเรายังไง หรือว่าไม่รู้ว่างอน เคยคุยกันไว้แต่แรกคือเคยบอกเดียตั้งแต่แรกแล้วก็เล่าหลายทีแล้วว่าแบบผู้ชายอะเป็นเพศที่แบบโง่มาก คือในเรื่องของความรู้สึกนะ อย่าไปหวังเลยว่าเราจะรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ว่าเอ้ยอยากกินอะไรก็อะไรก็ได้อะไรมึงบอกมาเลยกูไม่รู้หรอกเดาไม่ถูกหรอกบอกมาเลยบอกมาเลยอะไรอย่างนี้คือเราก็ตกลงกันแต่แรกว่าประมาณนี้ใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่น แต่เดี๋ยวนี้ และ คือไม่ และ พอฉันบอกว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่น แต่ไอไม่อยากกินอาหารญี่ปุ่นนะ เอ ไอ อ อยากกินอาหารไทยที่ร้านนี้เบื่อญี่ปุ่นแล้ว เออ ก็ไม่ เบื่อ ยอมให้ฉันไปกินอยู่ดี จะถามทำไมและสุดท้ายก็ไปกินอาหารญี่ปุ่นอยู่ดีคืออันนี้ก็เถียงไปอย่างนั้นแหละก็รู้อยู่ ผู้ชายไม่รู้เรื่องอะไร ไม่ เลย คือเราชอบ ไม่ คิด ค แบบ วรทำ แผ ไม่ น ค ซ้ ว อ ร นแผน ทำ ซ้อนแผนอย่างเงี้ยไม่ได้ โอ้โหผู้ชายไปตั้งแต่แผนแรกแล้วคือแบบว่ามัน พูดถึงตอนที่แบบสมัย เป็นแฟน นู้ กัน นอะเป็นแฟนกันคือคิดยังไงสมมติว่าแบบเดียโกรธใช่ป่ะเดียก็จะหายเป็นวันๆไม่รับสาย ไม่โทรกลับไม่อ่านเมสเซจแล้วก็ไม่ตอบแล้วพี่แมทคิดว่าได้ทำอะไรอยู่อะ ไม่ได้คิดถึงเลยเดี๋ยวสามไม่ได้คิดถึงเลยเดี๋ยวสามคือเอาจริงๆเอาจริงๆไม่ได้ว่าเราก็ใช้ชีวิตตามภาษาของเราทำงานไปเดี๋ยวก็ คือไม่ได้รู้ว่าโกรธไม่ได้รู้ว่าโกร ก็ ธ จะรู้เมื่อไหร่อะ ก็รู้ตอนที่คุยกันไงรู้ตอนที่คุย ตอนที่บอก ตอนที่ตอบ ตอนที่เฉลย ตอนที่ แล้ว คุยแล้วก็มีฝั่งน้ำเสียงอะไรมันก็รู้เองแหละ มีอะไร อะไรอย่างนั้น ชัดมาก คือถ้าไม่เข้าใจมึงก็ควายแล้วแหละคือแบบว่าต้องรู้เรื่องแล้ว ยูคิดว่าภรรยาต้องทำยังไงให้แบบให้ keep relationship ให้มันอยู่อย่างเงี้ยเพราะยูถือว่ายู guys ก็อยู่ด้วยกันมานาน 20 ปี ถ้าเราฟังผู้หญิงอะแอมไม่ต้องถามเดียหรอกแอมรู้นึกออกปะว่าเราต้องการอะไร แต่เราอยากรู้ว่าผู้ชายคิดยังไงอะ ผู้ชาย ต้องการให้เมียทำอะไรทำยังไงให้ยูแบบไม่หมดรักไอแล้วก็ไม่ไปหาที่อื่นอะทำยังไงอะ เรื่องเซ็กส์มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ก็มีความสำคัญแน่นอน แต่มันก็มีองค์ประกอบอีกหลาย ๆ อย่างนะใน relationship อันหนึ่งหมายถึงว่าคือการที่จะมีเซ็กไลฟ์ที่ดีอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่า ต้อง ปิด ต้อง ปิด ทำ ประตูเข้าห้องแล้วก็
นั่นกันเลย มันต้องมีความรู้สึกที่ดีมาก่อน อ่า ซึ่งไอความรู้สึกตอนนั้นอ่ะ โอเค มันอาจจะบิ้วมาตั้งแต่วันก่อนก็ได้ อาจจะเปลี่ยนมาตั้งแต่เช้านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเป็นความรู้สึกที่มัน ไม่เข้าใจมันคือหมายถึงแบบก็ต้องมีไปกินข้าวกันพาไปเที่ยวให้มันมีอะไร ใช่ให้มันมีอารมณ์อื่นๆ และเพื่อที่จะมันจะจบด้วยการบอดี้ชนกันแล้วก็ grind กันแบบว่าเหงื่อซกอะไรเงี้ยมันก็จะจบแบบนี้ได้ใช่ โอ้ชเดย์กลับมาบ้านมาหอมเมียมากอดกันดูทีวีมี quality time ด้วยกัน มันอาจจะแค่เข้าใจ ช่วย ละ ผู้ชายได้ในเรื่องของฟิสิกอลได้ อ่าฮะ ได้เล็กน้อย แต่ในสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่ได้มีอารมณ์หรือไม่ได้ฟีลที่มันแบบว่านั่นกับอยู่จริง ๆอ่ะมันก็อยู่กันไม่รอดจริงๆใช่ อย่างเช่น ซึ่ อย่างที่บอก love language อย่างเงี้ยใช่ไหมก็ต้องแบบมีทั้ง quality time มีอะไรอย่างเงี้ยหรอ งั้นเดี๋ยวขอถาม ซึ่ พี่ งอั แม น ทอะไรสำคัญสำหรับพี่แมทใน Love Language เนี่ย แซ ไม่ ก ได้ แซ ไม่ ก ได้ แซ ไม่ ก ได้ ยังไม่ต้องไล่เลย ไม่อันนี้ถามในฐานะเมียหรือพิธีกร ถามอันนี้ถามในฐานะเมียไม่ใช่พิธีกรอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ ดู พี่แม เรื่อง ท ได้อันเดียวนะ อันเดียวเลยเหรอ yes สำคัญที่สุด สำคัญที่สุด มันสำคัญหมดอยู่แล้ว ต่อลงมาจากเซ็กซ์อ่ะนั่น อันนั้น physical ไม่ได้พูดเลย อันนั้น ไม่ได้พูดเลย ถ้ามีทุกอย่างมันก็น่าจะดีที่สุดอะนะใช่ไหมมันก็โอเค ทุกคนต้องการในระดับหนึ่งอยู่แล้ว receiving gift ก็ไม่ได้ต้องการอะไรเท่าไหร่ act service ไม่ต้องการไม่ต้อง ไม่ต้ กา อง ร มายุ่งกับกู ไม่ต้องไปยุ่งกับกู ไม่ต้องการให้ใครมาทำอาหารให้นอกจากเชฟที่บ้านแล้วก็ เรื่องเสื้อผ้าแล้วก็จัดการเองเรื่องอะไรแล้วแต่ไม่ต้องทำให้นะจ๊ะ จ้าสำ ไอ้ คัญ จริง สุด ของยูน่าจะเป็น quality น่าจะเป็นเซ็กส์แหละคือ คือเหนื่อย สามอย่างนี้แหละ quality สามอย่าง time คืออะไร words of affirmation แล้วก็ physical บ้าง เพราะว่าแน่นอนใครก็ชอบนิดนึงอยู่ใกล้มันรู้สึกถึงความอบอุ่น เราเป็นลูกคนเดียวไม่ได้มีพี่น้อง มันไม่ได้ขาดหรอกแต่ว่า ไป ก็เหมือนเจอคนที่แบบเรียกว่าศีลเสมอกัน คือพูดเลยว่าการอยู่ก่อนแต่งสำหรับบ้านเลยนะ no way ไม่มีทางได้เกิดขึ้นเดียกับพี่แมทเนี่ยมั่นกันแล้วจะแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือแบบพี่แมทมานอนในบ้านเนี่ยไม่ได้ จนกว่าจะแต่งงานแล้ว พี่แมทคิดว่าสิ่งเนี้ยดีไหมหรือควรจะต้องแบบพ่อแม่ของผู้หญิงควรจะต้องปล่อยมากกว่านี้ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้กัน คืออะไรคือสิ่งที่แบบพี่แมทคิดว่ามัน ต้องมองทุกคนทำไม เรียกช่างมันกูควรจะตอบยังไงดี ไม่แต่คนไม่เข้าใจว่าแบบโอ้โหเขาเรียกว่า เข้าใจ old school upbringing เอา กับ งี้ new modern way อ่ะ ตอนนี้เขามีลูกสาวแล้วคำตอบเขาจะเปลี่ยนไป ไม่ คำตอบ ไม่ ไม่เหมือน ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เอาเรา คิดอย่างนี้ เอา อยู่แล้วจริง ๆ คิดว่า เฮ้ยอุบอิบมือวะ คิด เกลียดอ่ะตอนเด็กๆอะ ขอโทษหาตัวช่วยได้ไหม คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ มองกลับไปแล้ว ให้อยู่ คิดว่าดี ด้วยกัน ช่วงนั้นก็เป็นอะไรที่เหนื่อย จะทำให้เลิกกันหรือเปล่าไม่รู้เลยตอนนั้น เหมือน นะว่าแบบ ว่า แม่ดุเกินอะไรอย่าง เหมือน เงี้ย มี obstacle เยอะว่าไปไหนด้วยกันก็ไม่ค่อยได้ ก็เหนื่อยทั้งคู่ตอนนั้น แต่ว่าถ้ามองกลับไปแล้วก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ มันทำให้เรามองว่า relationship หรือผู้หญิงคนนี้มีคุณค่ามากคือกว่าเราจะจีบเขาได้กว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึงมันมี obstacle แต่ผู้ชาย มาก ส่วนใหญ่ มาย แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ แล้ว ก็อยู่เหรอ ก็อยู่ถ้าเขารัก ก็ จ อยู่ ริงเขาก็อยู่นะ ใช่ ก็นี่ ใช่ ก็ แล้ว อยู่ แต่ เลย ใช่ก็อยู่ก็อยู่ แล้วอยู่เอาชนะมาเฟียมามได้ไงเนี่ยแม่นายนี่คือโคตรน่ากลัวเลยนะ ไม่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ชนะเขาวันนี้ก็ยังไม่ได้ชนะเขาเลย ก็ยังต่อสู้อยู่ทุกวัน เดี๋ยวนี้เป็นลูกเลิฟ ไม่ เดี๋ยวนี้เป็นลูก ไม่ เลิฟ ไม่ได้เอาชนะ เราไม่ได้ไปสู้กับใคร เราไม่ได้โกรธหรือไม่ได้ไปคิดว่าไม่ได้เครียดอะไรมากมายด้วยซ้ำแค่บอกว่าเหนื่อยหน่อย แต่ว่าเราก็อยู่ด้วยความจริงใจของเรา เราคิดว่าเราก็มีเจตนาดีในการที่จะจีบแล้วก็มารักผู้หญิงคนนี้ เราก็โชว์ real intention ของเรา คือเราก็เป็นคนที่ตอนวัยรุ่นตอนเด็กอาจจะใช้ชีวิตมาในอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอเรารู้สึกว่ามีหนึ่งคนที่เขามีมูลค่า ในเรื่องของในมูลค่าในชีวิตเราอะ คือทำให้เรามันอาจฟังดูน้ำเน่าแต่ทำให้เราอยากเป็นคนดีมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เหมือนมันทำให้เราอยากไม่ได้เปลี่ยนชีวิตนะไม่ได้เปลี่ยนนิสัยเป็นอะไรแต่ว่าเหมือนอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้น ใช่ แต่ไอคิดอีกแบบหนึง มันก็ นะ ต่าง กับเรื่องการแบบอยู่ ใช่ อยู่ ไอ้ ด้วย ก็ กัน ถือแบ ก่ บ อน คื อะ ออยู่ด้วยกันก่อน แล้ว มัน แต่ ทำให้รู้จักกันมากขึ้นห ใช่ รือเป มา ล่าก ไม่เพราะพี่แมทรู้ได้ไงว่าพี่แมทไม่เคยได้อยู่กับเดียมาก่อนเลยแล้วแบบจะมาอยู่ด้วยกันแบบบ้านเดียวกัน ไม่ แล้วนจะ ไม่ ปรอด เธออาจจะแบบ ไม่ ไม่ชอบกดชักโครกอะไรเงี้ย ไม่อันนี้เข้าใจ แต่มีอะไรที่แบบอยู่ เข้าใจแต่ว่าเราอ่ะคบกันนานมากเนี่ย อ่า คบกัน มันนาน 10 ปีอ่ะมันก็ต้องเจอไอ้พวกนี้มา มาแล้ว มาอยู่แล้ว แต่ มันแล้วแต่คน ไอ้ นะ ไม่ รู้ ได้ สึกว่ามีสู แล้วแต่ค ตร น สำเร็จอะอันเนี้ย ใช่ แต่ไอ คน รู้สึกว่าคือหลายคนนะเว้ยคู่ที่แต่งงานกันอ่ะมันเปลี่ยนไปนะ
ตอนเป็นแฟนกันอ่ะ มันก็จะยังรักษาน้ำใจกันยังนึกออกป่ะเดี๋ยวฉันยังไม่ได้แต่งงานแต่พอแต่งงานมันปล่อยจอยแล้วนึกออกป่ะปล่อยแบบทุกอย่างอ้าวนี่มันไม่ใช่อย่างที่เราตกลงกันไว้นี่มันไม่ใช่อย่างที่เรารู้มานี่แล้วแบบกลายเป็นมาพังตอนหลังแต่งงานแล้วจะมาหย่าจะมาเลิกกันมันยากขึ้นไปอีกเงี้ยเราก็เลยเราอ่ะเป็นคนเห็นด้วยกับการอยู่ก่อนถ้าจะแต่งอยู่แล้วนะคะเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ย คือเราที่มีคำถามเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคือรู้ว่าแบบคือถูกเลี้ยงมาแบบว่าไม่ให้ทำอะไรเลยคือแม่ดุมากก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะทำให้เราเลิกกันหรือเปล่าเพราะว่าเหตุนี้อะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดันเขาออกไปหรือเป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้เขาแบบยังอยากอยู่กับเราที่ก็เลยถามเนี่ยว่าแบบอะไร มันก็เป็นการพิสูจน์ความรักแบบแท้จริงไง คุยไปคุยมาเป็นสับแบบ ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องจริงคิดในแง่ดีก็คือ ถ้าเกิดพ่อหรือแม่หวงหรือว่าดุขนาดนั้นนะแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาต้องมีอะไรดีๆสักอย่าง ทำไมแปลว่าอย่างงี้แม่ปล่อยอะไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหม ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น แล้วแต่คน ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น แล้วแต่คนแล้วแต่ครอบครัว ถ้าไม่มีอะไรดีเป็น ก็ลองดู ถ้า ก็ ไม่ ล มี อง อะไร ดู ดีเป็นเขาไม่เอาหรอก เออ ส่วนทุกวันนี้เราได้ใจแม่มาเฟียยังคะ ก็ เรียกว่า ก็ ไม่ได้นะ เรา เรียกว่าเดี๋ยวนี้แม่เดียคุยกับพี่แมทแล้วก็แบบเหมือนเป็นผู้ปรึกษาเวลาจะบ่นอะไรก็จะบ่นกับพี่แมทแต่ไม่คุยกับเดียนะ จะไปนั่งคุยเดี๋ยวสองคนจะเห็นนั่งคุยกันอยู่ในครัวบ่นนู่นนี่นั่นก็จะบ่น ผม ให้ ฟัง ลูก ชอบ เขย ฟัง แต่เดียก็จะเฮ้ยแม่อย่ามาคุยเดียเลย เดี๋ยวจะไปทำผมแล้วไปทำผมแล้วคือพอมีลูกแล้วเราเป็นคนชอบฟังมาก เป็นคนชอบฟังกิจกรรมของเขาในแต่ละวัน กลับมาถึงบ้านคือสัมภาษณ์เลยอะคือถามเลยเฮ้ยอยู่ทำอะไรมาวันนี้มีใครมาแกล้งไหมหรือว่ามีอะไรที่มันสนุกเป็นพิเศษไหมถ้าเกิดเขามีอะไรเราจะมีไอเดียในการเฮ้ยชอบไปเตะบอลเราก็หากิจกรรมเตะบอลต่อไป คือเขาอยู่กับลูกเขาจะซอฟต์มากเลยอ่ะ คือจะ เขาเป็นอีกแบบ เป็นคนที่ชอบฟังลูกพูดมากเพราะว่า เนี่ยคนเป็นพ่อ เป็น ไง สิ่งใหม่ๆ คุยแป๊บๆก็จะเข้าเรื่องลูกแล้ว ใช่จะเขาเรื่องลูก ก็ทุกอย่างก็วนอยู่แถวลูกตอนนี้มัน3 คนอันนี้บอกคือมันแต่ละวัยก็จะมีความแตกต่างกัน ใช่ไหมดีออน อย่ามาสิเดี๋ยว แม็กซี่ จับทำหมันที่นี่เลยตอนนี้เลย ไม่เลยมีสปอนเซอร์ไหมไอ้คลินิกทำหมันทำอะไร ทำไหม ฮะ ล่ะ เอาจ หาได้ ริง ไหม ๆขายจริงๆท คลินิกไหนสนใจทำหมันให้พี่แมทนะคะ ที่ต้องการมากสุดก็คือคลินิกทำหมันแล้วก็ฉีดน้ำมันมะกอก เฮ้ย คือไปอ่านมาชาวเน็ตอะเขายกให้พี่แมทอะเป็นสามีแห่งชาติ คนหนึ่งเลย เพราะว่าแบบไม่เคยนอกใจเมีย 20 ปีอะพี่แมทเคย รู้ได้ไง เขาบอกอยู่ว่าไม่ เดี๋ยววันนี้แหละเหมือนไม่ได้เป็นแห่งชาติอะไรก็แล้ว แต่เราก็เป็นคนที่รักภรรยารักครอบครัวนี่แหละ เราก็เหมือนเราเดดิเคททุกสิ่งในชีวิตเราการทำงานหรือว่าเวลาว่างหรือ quality time เราก็อยากจะทำทุกสิ่งเพื่อเขาเพื่อที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ แล้วก็เต็มไปด้วย 20 ปีมีเดียคนเดียวใช่ไหม เอาวะล่ะ คืออะไร ให้วะล่ะ ยังไง ให้วะล่ะ ไม่ให้ ใครจะกล้าเอาจริงๆ ผมว่ามันก็แปลกตรงที่ว่าคนไทยชอบตั้งมาตรฐานว่าผู้ชายเนี่ยจะต้อง ต้องมี มีผู้หญิงคนอื่นเป็น อ๋อ เรื่อง จริงๆ ป แล้ว ก มันก็ ติ ไม่ ไม่เกลียดนะที่แบบต้องแบบมาเชิดชูเนอะคนที่แบบมีเมียคนเดียวโดยที่แบบสามีแห่งชาติว่ามีเดียวคนเดียว แต่มันเป็นมาตรฐานปก มันเป็นเรื่ ติ องปกติ ทุก ได้มา คน แบบ ต้องมีเมีย ไม่ คน มี เดียว เมียน้อยโอ้ดีมากเลยบอกเอาก็โอเค นี่ แล้ คือ ว ว่า ก็ดีนะ มันมอง ก็ ว่า ดี เป็น นะ เรื่องในสังคมที่ปกติที่ผู้ชายจะต้องไปมีเมียน้อยอย่างนี้หรอ คือมันเป็นเรื่องที่แบบมันจะต้องเชิดชูถ้าเขาไม่มีหรอ คือจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องปก ปกติ ติ it's the standard very basic ใช่ มันคือเบสิกที่สุด แต่ว่าถ้าเป็นสามีที่ไม่นอกใจด้วยแล้วซื้อนาฬิกาโรเล็กให้มีก็คิดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ดีเลย ก็มา แบบ ก็มีนี่ นาฬิกาโรเล็กพาเต็กอะไรเงี้ย ไม่ก็ซื้อโรเล็กให้ดิไม่ใช่หรอวันนั้นอะซื้อของพลอยไปได้ ใช่มีหนึ่งเดือนเป็นสามีแห่งชาติยัง ซื้อสะพานเหล็กมา พลอย เล็ เล็ก กมา อ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคู่ของพี่แมท คืออยากได้ ต ข้ อ อบ คิดที่ ตอ แบบ บ คำถามแบบนี้ไม่เป็นเลยไม่เก่งเลยก็หมายถึงว่ามัน คือ มัน ให้ ไม่ ข้อ สามารถที่จะ คิดเราหน่อยจากใน มันไม่สามารถ มุ อย่าให้กูพูดบ้างอย่าให้กูพูดบ้างให้สามารถที่จะมันไม่สามารถที่จะเอาทุกอย่างมารวมอยู่ในหนึ่งข้อไงนึกออกปะ เข้าใจ เหมือนคนมาถามว่าเฮ้ย20 ปีทำยังไงให้รักมันยังคงที่อะไรเราแบบโหจะทำพูดยังไงว่า3 ชั่วโมงยังไม่พอเลยคือมันองค์ประกอบมันเยอะอะองค์ประกอบมันเยอะมาก เอาเป็นว่าให้ดีที่สุดนะคำถามคืออะไรนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องโชคดี
มันต้องดวงดีเอาที่จะเจอคนที่ เข้าใจ รับคุณได้ในทุกๆ เรื่องที่จะเข้าใจคุณที่จะโอเคในเรื่องของฟิสิกอลเข้ากันได้ในเรื่องมุมมองการเลี้ยงลูกอะไรก็แล้วแต่ คือคุณต้องโชคดีมากที่จะเจอคนที่เรียกว่าเนื้อคู่ โซเม เจอวันโอ้โห ทำไมฉันนั่งเบะปากเยอะมากเลยแบบยิ้มๆแล้วก็ถึงช่วงป้ายยาค่ะ ลูกค้าเข้าค่ะฮัลโหลคืออันนี้ต้องแนะนำจริงๆเพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มครับ แม่มาก่อน แม่มังกรน้อย ซึ่งเราก็ดูเขาคุยกันตลอดเวลาเขาแนะนำโปรตีนอะไร ผู้หญิงเราอะโปรตีนอินเทคมันไม่ถึงไง เราต้องกินโปรตีนเสริมกันอยู่แล้ว ซึ่งมันมียี่ห้อหนึ่งที่เขาพูดกันบ่อยมากก็คือ Love Protein ตัวนี้เลยจ้า ซึ่ง Love Protein เนี่ยเหมาะมากสำหรับแม่ๆทุกช่วงเวลาของการท้องเลย ก่อนท้องก็ทานดี ระหว่างท้องก็ทานดีหลังคลอดแล้ว ก็ทานดีเหมือนกัน ช่วงให้นม เพราะตัวเนี้ย ก็ได้ ช่วงให้นมเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นโปรตีนจากพืชซึ่งช่วยเพิ่มน้ำนมด้วย อ๋อ ซึ่งรสใหม่จริงๆไอกินอยู่แล้วไอ้รสช็อกโกแลตอะอร่อยมาก อันนี้ ห ข วาน นาดนี้ น้อยด้วย แล้วเพิ่มน้ำนมเหรอ อันนี้ทุกตัวเลยเพิ่มน้ำนมหมดเลย อ๋อ มีทั้งเลซิติน มันจะช่วยทำให้ท่อนมไม่อุดตัน แล้วก็ความหวานเนี่ยมันทำจากย่าหวานซึ่ง ใช้ย่าหวานแทนน้ำตาล เออ ก็คือไม่มีน้ำตาล ใช่ถูกต้อง แล้วเนี่ยเขามีหลายรสนะเขามีรสช็อกโกแลต แล้วก็มีรสโยเกิร์ตสตรอเบอ โย รี่ เกิร์ตสตรอเบอรี่ด้วย แต่ละอันก็จะมีเออ มีคุณสมบัติ มีคุณสมบัติ นะคะไม่เหมือนกัน ควรเข้าใจมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ชิมเลยได้ปะอยากชิมอ่ะ ชิมได้ อยากให้ชิมอันนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะแอร์อุ้ยนี่เขามีคำคมด้วยไม่ใช่คำคมไม่ใช่คำคมเป็นแบบสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ ไหนขอดู คืออันเนี้ยมัทฉะมันดีเพราะว่ามันเหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดซึ่งน้ำหนักไม่ลงคือแอร์เนี่ยพยายามลดเท่าไหร่แล้วมันก็จะค้างอยู่นิดนึง แล้วก็ยังไม่มีเวลายังไม่พร้อมที่จะกลับไปออกกำลังกาย ก็เลยอันเนี้ยตัวมัทฉะมันมีเรื่องช่วยการเผาผลาญด้วย ถ้าออกกำลังกายแล้วยิ่งดีเลยเพราะมันก็ช่วยเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เฮ้ยอันนี้น่ารักมากการ์ดที่เขาใส่มาให้อ่ะ เขียนว่าอะไรอะ เขาบอกว่าตอนเนี้ยคุณแม่ท้องสัปดาห์ที่ 30 ขาเล็กๆ ของแม่ก็ขยายตามขนาดของหนูด้วยนะ อุ๊ยน่ารักเนาะ น่ารักอ่ะ ปึ๊บก็ผสมกับน้ำเบสิกอ่ะ250 300 เราต้องทำท่าแบบเมื่อกี้ชงด้วย คุณ ปะ ต้องเช็คถ้าเผาผลาญแล้วเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยหรือว่า อ่ะแล้วถ้าของหาเร็ว ซึ่งโปรตีนของเลิฟโปรตีนเนี่ยเขาทำมาจากพืชหมดเลย แล้วก็เป็นสูตรจากคุณหมอด้วย เลิศแน่นอนอยู่แล้ว ชิมได้ไหม ชิมได้สิคะ อ่ะโอเค เป็นไง อ๋อ ขอชิมเลยได้ป่ะ เป็นกลิ่นกรีนทีอ่ะ อุ้ยช่วงนี้ มัทฉะ ถ้าใครแบบชอบมัทฉะนี่คือได้แหละ ใช่แล้วมันดีมาก เหมือน พราะมี เหมือน ทั้ง ลาเต้มัทฉะ ลาเต้มัทฉะเลยเหรอ อร่อยใช่ไหม อร่อยดี อ๋อใช่ ใช่เขามีมัทฉะฟีเวอร์กัน เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยเลยมันเหมือน อันเนี้ยคือมันมี เหมือนลาเต้ เลซิติน มัทฉะ ด้วย อย่างที่เดียว มี ว่า เล เลย ซิตินเนี่ยมันจะช่วยให้ท่อน้ำนมไม่อุดตัน อ่า แล้วมีบรูเวอร์ซีสด้วย ซึ่งมันช่วยบำรุงน้ำนม อ่า คือแม่กินไปลูกได้ด้วย คือเรากินไปเราบำรุง ตัวเราเอง นมเพิ่มน้ำนมให้ ด้วย ลูกเรากินเอง แล้วก็คุณค่ามันก็ส่งผ่านทางน้ำน ถู ม ก ด้ ต้ ว อง ย คือมันเลอะมากเลอะมาก เลอะ แปลว่าอะไรวะมันเลอะมากอะ อุ้ยหรือว่ามันเลิศมาก มันเลอะมากซึ่งสูตรนี้สูตรมัทฉะนะคะ ก็จะมีชื่อว่า figure of love เพราะว่าเรากินแล้วเราก็จะหุ่นดี เออ เจี๊ยะ เหมือนแอร์ เหมือนใช่ใช่ ก็ไม่ก็นี่ไง เหมือเราเผาผ เขา ลา เอ ญ ลมาหมดแล้วนะ ใช่ นี่ลูก4 เดือนเอง คลอดลูกมาแล้วยังไม่ลงเนี่ยมาทานตัวนี้ ใช่ยังไม่ลงแล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าถ้าออกกำลังกายแล้วก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเพราะมันช่วยเบิร์นไขมันไปด้วย ใช่ และบำรุงน้ำนม บำรุงน้ำนม แม่ ด้วย ก็ได้ลูกก็ได้ ใช่ แล้วเขาเป็นสูตรที่คุณหมอคิดด้วยใช่ไหม ถูกต้องค่ะ อีกรสอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นของรสช็อกโกแลตเนี่ย flow of love ก็จะเป็นสูตรช่วยเพิ่มน้ำนม อ่า แล้วก็มีอันนี้ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ อันนี้น่ากินมากเลยอะ ใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยบำรุงผิว ใช่ ผมแล้วก็เล็บ ใช่ ก็ให้แบบเปล่งปลั่ง อะไรนะ อ่ะ ให้ เปล่ง เปล่ง ปลั่ง มีท่า นี่คือท่าของ มีท่าทั้งหมด figure of เลิ love ฟเลิฟ flow of love โฟล flow แล้วก็เปล่ง เปล่ง ป ป ลั่ ลั่ ง ง จริงๆ จุดเด่นของเลิฟโปรตีนน่ะคือ ค่ะ เขาใช้ย่าหวานแทนน้ำตาลด้วย ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วคนที่แพ้นมวัวเนี่ยทานได้ เพราะฉะนั้นพอไม่มีน้ำตาลคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถรับประทานได้เช่นเดียวกัน เลิศ สบายใจได้แน่นอน เลิศก็ไปหาซื้อลองชิมกันได้ที่ Facebook ของเลิฟโปรตีน ค่ะ ที่ Shopee แล้วก็ที่ Lazada นะคะ แม่ๆเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วเวลาแบบกดโค้ดในแต่ละเดือน อ่า คุณแม่ก็ต้องรอวันที่แอปมีโค้ดแล้วก็ไปกดรวมๆ ใช่ ซึ่งหนึ่งกล่องมีทั้งหมด 10 ซอง ใช่ ใช่
จริงๆวันนี้ก็คือได้อีกมุมหนึ่งเลยนะ มีผู้ชายมาคุยบ้างปกติเราจะคุยแต่กับผู้หญิงใช่ไหม เราอาจจะลำเอียงไง แล้วก็มีเขาเป็นคุณพ่อด้วย ก็เลยได้มุมมองคุณพ่อต่อลูกหญิงลูกชายด้วย แล้วถ้าเดี๋ยวถ้าผู้ชมที่แบบว่าอยากจะมีคำถามอะไรที่อยากได้มุมมองจากผู้ชายเดี๋ยวค่อยเชิญพี่แม่มาอีกรอบ ได้ไหมค่าตัวไม่ให้นะ เออ ให้เป็น เอานี่ไม่มีเหรอ ไม่มี ขอบคุณนะคะ ให้เป็น physical touch ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะงานตบบ่างานตบ ตบบ่า บ่าขอบคุณ ข นะ อบคุณ คะ นะคะ พี่แมทมีอะไรบ้าง ให้เขาติดตามพี่แมททำอะไรบ้างช่วงนี้ ก็ บอกเขาหน่อย มีรายการมวย มีอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ YouTube ของเราจ้ะ ค่ะ ติดตามได้เลย YouTube ของเราเนี่ยแหละ ช่องทาง ช่องเราของเราเนี่ยแหละค่ะช่องเดียวกัน ช่องนี้แหละ ช่องนี้แหละ เจอกันได้วันพฤหัส1 ทุ่มนะครับผมผ่านช่องลิเดียสลาลันรัตดีนะครับ กับรายการยานแม่ยานยานแม่แล้วพบกันใหม่ครับ คุณแอรินนะครับ คุณแอมชนทิชานะครับ และคุณลิเดีย กดไลค์กดซับสไครต์และกระดิ่งด้วยนะคะ